คำขอขมากรรมต่อนายเวรเพื่อลดการจองเวรชื่อข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขออนุญาตอัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพเทวาทุกๆพระองค์ทุกที่ทุกสถานทั่วทั้งโลกาโปรดเปิดทางและเป็นพยานในการขอขมากรรมของข้าพเจ้าต่อนายเวรในครั้งนี้ข้าแต่นายเวรทั้งหลายทั้งในอดีตปัจจุบันข้าพเจ้าขอขมาต่อท่านหากข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินต่อท่านด้วยกายวาจาด้วยใจทั้งต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีขอท่านได้โปรดให้อภัยแก่การกระทำของข้าพเจ้าไม่ว่าจะพบใดภูมิใดชาติใดภาษาใดศาสนาใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านข้าพเจ้าขอโอกาสจากท่านให้ข้าพเจ้าได้สร้างกรรมดีมีงานมีทรัพย์มีผู้คนเมตตาข้าพเจ้าขอสร้างกรรมดีด้วยผลทานผลศีลผลภาวนาขอบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปขอท่านโปรดยกโทษงดโทษให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตส่งผลถึงนายเวรที่มาถึงตัวนายเวรทั้งหลายนายเวรที่ละวางการจองเวรไปแล้วตลอดจนถึงผู้เป็นพยานในการขอขมาในครั้งนี้ณบัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุท่านสามารถแก้ไขเพิ่มเติมหรือลดข้อความได้ตามสมควรแต่ให้คงไว้เรื่องขอโอกาสแก่นายเวรให้เราได้สร้างบุญสร้างความดีมีทรัพย์มีงานมีผู้คนเมตตาในส่วนอื่นสามารถแก้ไขได้ตามความเหมาะสมให้อธิษฐานหลังจากสวดมนต์เป็นประจำเรียบเรียงโดยอาจารย์พลทัศน์แสนสำริดผู้ใช้นามปาก